พื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับไม่ยอมรับว่าป่วยไม่ยอมรับการรักษาแล้วกลับมามีชีวิตที่สดใสใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อีกอย่างไรเพื่อนพี่น้องที่รักครับเพื่อนร่วมทางสู่สุขภาวะภาคที่1ตอนที่2นี้จะได้คุยแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนพี่น้องแล้วก็ในท้ายคลิปพวกเราสามารถแสดงความคิดเห็นความรู้สึกได้ในกล่องความคิดเห็นด้านล่างส่วนตัวไกล SOS ก็ได้นะครับเพื่อนพี่น้องครับในวันที่ไม่ยอมรับการเจ็บป่วยเมื่อตอนที่ผมอายุประมาณ30ปีหรือในพ.ศ. 2537กำลังทำงานอย่างมีความสุขแล้ววันหนึ่งอย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนพี่น้องฟังว่ามันเกิดความล้มเหลวในงานและยังต้องไปขอรั้งตำแหน่งไว้อีกทำให้โลกมันดับวูบไปแต่จากจุดนั้นนะครับอาการที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นคือความความท้อแท้ความซึมเศร้าความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าและท้ายที่สุดก็นอนติดเตียงเป็นผักอยู่นี่ครับหลายสัปดาห์แต่เนื่องจากเราเคยเรียนหนังสือทำงานมาหลายปีประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งที่เราภูมิใจในตัวเองการที่จะยอมรับว่าเรามีอาการเจ็บป่วยโดยเฉพาะทางด้านจิตใจหรือจิตเวชนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผมเองปฏิเสธความรู้สึกนั้นอยู่นานเลยจนท้ายที่สุดเนี่ยมันทำงานไม่ได้แล้วครับมันไม่มีแรงกายแรงใจอะไรจะลุกขึ้นออกไปทำงานอีกทางครอบครัวก็เลยพาไปพบจิตแพทย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไม่อยากไปหรอกแต่ด้วยความรักความเกรงใจคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเราก็เลยยอมไปพบแล้วก็มีคำถามข้อสงสัยมากมายเราเจ็บป่วยตั้งใจทำไมให้ยาเรามาทานไม่ได้มีเรื่องของการปรับปรุงความคิดความรู้สึกอะไรนะครับในเมื่อ 20-30 ปีก่อนนั้นเพียงพอทานยาแล้วดีขึ้นเล็กน้อยก็แอบหยุดยาเองนะครับเพื่อจะต้องกลับในอาชีพใหม่เนื่องจากว่าทานยาแล้วมันง่วงระหว่างวันเราไปบอกคุณหมอในช่วงนั้นท่านก็บอกว่ายาทางจิตเวชอยากให้พักมันก็มีอาการอย่างนี้แหละแต่เนื่องจากพอมันง่วงหนักมากระหว่างวันแล้วเราไม่สามารถทำงานได้เนี่ยเราก็หยุดยาเองซึ่งมีผลเสียอย่างรุนแรงในเวลาต่อมานะครับซึ่งเราจะได้คุยกันนอกจากไม่ยอมรับเรื่องยาแล้วเนี่ยคราวนี้พอแอบหยุดยาเองแล้วมันพอที่จะกลับไปเคลื่อนตัวทำงานได้บ้างก็เลยหยุดการรักษาไปเฉยๆเลยนั่นก็ส่งผลเสียอีกทำให้ชีวิตผมเนี่ยวนเวียนอยู่ในวังวนเนี่ยนะครับคือพอมีปัญหาหรือสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นอีกก็จะเกิดอาการทางด้านจิตเวชกำเริบอีกนะครับแล้วพอไม่ไหวจริงๆใช้ชีวิตต่อไม่ได้แล้วก็ไปพบจิตแพทย์เพื่อรับยาทีนึงพอดีขึ้นเล็กน้อยก็แอบหยุดยาเองแล้วก็กลับไปทำงานตลอดเวลาครับมันก็เลยวนเวียนอยู่กับการเจ็บป่วยแล้วก็กลับไปทำงานได้สักพักนึงพอมีอาการกำเริบก็กลับมาเจ็บป่วยแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคืออายุที่มากขึ้นการวนกลับมาป่วยซ้ำโดยเพราะผมเองจะมีวิกฤตทุกๆ10 ปีนะครับอย่างเช่นตอนปี41นั้นก็มีอาการกำเริบหนักจนต้องเข้ารับรักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับแล้วก็51ก็เช่นเดียวกันมันกลับมากำเริบรุนแรงถึงขนาดที่ว่าปัสสาวะไหลระหว่างวันอยู่ตลอดเวลาจนต้องมันมีกลิ่นรุนแรงด้วยนั่งทำงานอยู่กับเพื่อนในออฟฟิศเนี่ยกลิ่นมันโชยขึ้นมาสุดท้ายต้องไปเอาแพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ยมาใส่ระหว่างวันไว้ตลอดและถึงจะยอมไปพบแพทย์เมื่ออาการมันหนักจริงคุณหมอบอกว่าคุณเครียดจัดจนระบบประสาทอัตโนมัติของคุณทำงานแปรปรวนแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีทั้งเครียดกังวลนอนไม่หลับนะครับสุดท้ายหรือทำงานไม่ได้ก็หมดแรงนะครับก็ต้องไปพบจิตแพทย์แล้วท้ายสุดก็ต้องในปี51ก็ต้องออกจากงานอีกครั้งนึงนะครับก็เช่นเดียวกันกับปี61
ก็มีอาการกำเริบอย่างนี้ครับแล้วก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วยไม่ยอมรับการรักษาคำถามสำคัญคือเมื่อไม่ยอมรับว่าป่วยไม่ยอมรับการรักษาแล้วกลับมามีชีวิตที่สดใสทำกิจหน้าที่อยู่ในปัจจุบันนะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อผมป่วยมาถึง25 ปีแล้ววนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่ยอมรับว่าป่วยสุดท้ายผมมาถามตัวเองว่าความรอบรู้ที่เรามีไม่ว่าเราจะไปเสิร์ชค้นในเรื่องของจิตเวชในเรื่องของยาในเรื่องผลข้างเคียงแล้วซะจนไม่ยอมทานยาทางจิตเวชไม่ยอมรับการรักษาทางจิตเวชแล้วชีวิตเราเป็นยังไงล่ะก็เวียนป่วยซ้ำป่วยซากอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในวังวนของอาการที่กำเริบซ้ำอยู่เนี่ยแล้วแต่ละครั้งเมื่ออายุมากขึ้นสมองเราสึกหรอไปมากมันก็หนักขึ้นทุกทีหนักขึ้นทุกทีเวลาที่มันกำเริบกลับมาเพราะฉะนั้นผมก็เลยท้าทายตัวเองกับผู้ดูแลว่าถ้างั้นเราไปตรวจกันเลยว่าคุณหรือผมเนี่ยมีอาการทางจิตเวชกันแน่โดยที่ไปทำบัตรผู้ป่วยทั้งคู่เลยนะฮะเข้าไปตรวจผมก็เนี่ยผู้ดูแลเขามีอาการหลงลืมจำอะไรก็ไม่ค่อยได้ผมว่าเขาต้องป่วยเป็นจิตเวชแน่ส่วนตัวผมเองก็เล่าอาการทั้งหมดแล้วผู้ดูแลเขาบอกอาการให้คุณหมอทราบสุดท้ายพอออกจากห้องมาผู้ดูแลผมเดินตัวลอยเลยไม่ต้องรับยาไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมรับยามาเป็นกำเลยนะครับแต่วันนั้นก็ได้ฉุกคิดว่าเอาล่ะถ้าวันนี้มันจะเป็นวันแรกที่เราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเราจะละวางความรู้ประสบการณ์ที่เราได้อ่านในอินเทอร์เน็ตผลข้างเคียงของยาที่เราเคยรู้มามากมายว่าเอาวางไว้ก่อนวันนี้ขอนับหนึ่งที่จะทำตามทุกอย่างที่คุณหมอแนะนำโดยเริ่มจากรับประทานยาก่อนแล้วก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูนะครับอย่างที่เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังไม่ว่าจะยอมรับให้คุณหมอทำจิตบำบัดนะครับเข้าเรียนรู้ความเข้าใจทางด้านจิตเวชและการฟื้นคืนสู่สุขภาวะเข้าร่วมกิจกรรมบำบัดนะครับไปจนถึงทำจิตอาสาต่างๆเพื่อแบ่งปันนะครับนั่นคือที่มาว่าชีวิตจากที่มันวนเวียนอยู่ในวังวนมันกลับมาสดใสสดชื่นได้อีกครั้งหนึ่งอย่างไรนะครับและในตอนหน้านะครับเราจะได้คุยกันต่อไปว่าเฮ้ยความท้าทายและอุปสรรคในการดูแลตัวเองนะครับในการที่เราจะฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้นมันยังมีอุปสรรคอะไรที่ท้าทายเราอยู่ครับและขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะก้าวไปสู่สุขภาวะด้วยกันทุกๆวันครับและพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ